ภูมิใจมากๆเลยที่จบมาจากที่นี่นะครับที่นี่มันเป็นที่ที่ปูทางชีวิตของอิงมากๆเลยมันเปิดโอกาสมากมายให้ทุกวันนี้อิงทำหลายๆสิ่งที่ทำอยู่ได้เก่งและได้เป็นอ่ะคือถ้าเราอยากวิ่งอ่ะที่เนี่ยให้เราวิ่งได้วิ่งไปไกลเท่าไหร่ก็ได้เลยใครอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ต้องเลือกดีๆนะครับโปรแกรมไหนจะเป็นตัวที่แบบเหมาะที่สุดสำหรับเราซึ่งอิงว่านี่แหละคือสิ่งที่พ่อแม่หลายๆคนยอมจ่ายให้แต่นี่คือไม่ได้รับสปอนเซอร์จาก RS เลยนะเดินตากแดดทั้งวันเลยเนี่ยคุณไมเคิล เดี๋ยวส่งเรทการ์ดไปตอนนี้เรากำลังเดินไปเสาธงกันนะครับแต่ว่าอย่างแรกที่สังเกตได้เลยก็คือเขาทาสีใหม่แล้วเป็นสีขาวหมดเลยดูทันสมัยดูคลีนดูโมเดิร์นขึ้นเยอะเลยขอบคุณใครก็ตามที่ทำสิ่งนี้หลายๆคนอาจจะถามเข้ามาว่าเด็กอินเตอร์ต้องเข้าแถวตอนเช้าจริงไหมคือเราเข้าอาทิตย์ละ2 วันเท่านั้นนะครับวันหนึ่งจะเป็นเข้าแค่แบบแบ่งเป็น High School Middle School Elementary School นะครับเวลาเข้าเสาธงเนี่ยก็คือจะมี announcement ทั่วไปจากฝ่ายแอดมินถ้าเกิดคลับไหนชมรมไหนอยากจะมาประกาศอะไรให้โลกรู้ก็คือจะทำช่วงนี้เนอะส่วนอิงจะเป็นหัวหน้าห้องทุกปีตั้งแต่เข้าโรงเรียนมาตั้งแต่ป .1 จนถึงม .6 เป็นหัวหน้าห้องทุกปีก็เลยจะต้องมาเช้าเป็นพิเศษในทุกวันเพราะว่าจะมาเช็คชื่อทุกคนอยู่ชมรมร้องเพลงด้วยแล้วก็แบนด์ด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมาเพอร์ฟอร์มตอนเช้าเยอะแล้วก็ร้องเพลงชาติก็ร้องหลายครั้งเพราะว่าเป็นนักร้องประจำโรงเรียน สนามฟุตบอลอันนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วเขาเรียกว่า Godbout Turf เพราะเขาต้องใช้คำแบบ American มากขึ้นเมื่อก่อนมันชื่อ Field เฉยๆ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นฟิลด์ใหญ่ที่เวลาพักเที่ยงเด็กก็จะมาเล่นซ็อกเกอร์กันส่วนอิงก็จะนั่งอยู่ในห้องแอร์ที่ไหนสักทีนึงเป็นคนที่ไม่เล่นฟุตบอลไม่เล่นบาสเกตบอลเพราะว่ากลัวหม่าบอกว่าอิงเล่นนะเล่นฟุตบอลนะแต่ว่าเวลาลูกมาอิงจะวิ่งไปอีกทางหนึ่งเลยเล่นกีฬาอะไรครับอิงว่ายน้ำครับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนก็จะเจออิงได้ที่สระว่ายน้ำฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูช่วงบ่ายอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์หลักของร่วมฤดีนะครับจริงๆแล้วร่วมฤดีเป็นโรงเรียนคริสต์นะเราเริ่มมาจากโบสถ์ที่ซอยร่วมฤดีนะครับแล้วก็เวลาที่เขาย้ายมาแคมปัสใหม่ที่รามคำแหงตรงเนี้ยเขาก็สร้างโบสถ์อีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่คนในละแวกนี้สามารถมาใช้ได้หมดเลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักเรียนเท่านั้นนะครับเอาจริงๆเลยหนึ่งในเหตุผลที่ป๊ามาส่งอิงมาร่วมฤดีก็เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่มีโบสถ์แล้วก็มาชอบความที่แบบเป็นคอมมูนิตี้ที่มีความเป็นศาสนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคืออิงไม่ใช่คนคริสต์นะแต่ว่า Father ที่เนี่ยเขาก็จะพูดตลอดเลยว่าเวลาที่เข้าเสาธงแล้วก็เวลา Father สวด Our Father เนี่ยยูก็ให้ยูสวดอะไรก็ได้ในศาสนายูไปนะครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่สร้างคอมมูนิตี้ที่ดีเหมือนกันนะครับอันนี้คือห้องสมุด Griffith Library นะครับอันนี้เป็นห้องสมุดหลักของโรงเรียนซึ่งอิงก็จะใช้เวลาอยู่เนี้ยเยอะมาก after school บางวันว่างๆหรือว่ามีเวลาอยากจะ study ก็จะเข้ามาห้องสมุดนี้นะครับจริงๆเรามีห้องสมุด2 อันใช่ไหมครับจะมีห้องสมุดสำหรับ ES หรือว่าสำหรับเด็กเล็กแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องสมุดสำหรับเด็กโตนะครับอันนี้ก็จะมาในวันที่แบบฉุกเฉินแบบคนขับรถมาสายหรืออะไรเงี้ยหรือว่าต้องรอญาติทำกิจกรรมอื่นๆนะครับแล้วหนังสือพวกนี้ก็คือเราสามารถเช็คเอาท์ได้แล้วก็มีวันคืนอิงเคยเช็คเอาหนังสือไปอันนึงใช่ไหมแล้วก็ลืมว่าหนังสือที่บ้านมาก็เก็บใส่ไว้ในตู้หนังสือที่บ้านแล้วเรียบร้อยจนแบบผ่านไป2 ปีกลับมาเช็คในระบบมีหนังสือที่ยังไม่ได้คืนค่ะโอเวอร์ดูไป2 ปีแล้วต้องจ่ายค่าปรับเยอะมากจริงฉันคิดถึงการเป็นเด็กนักเรียนมากเลยนะold books old yearbooks yesอันนี้ก็คือ yearbook เก่าๆนะครับห้องสมุดเนี่ยเขาเก็บ yearbook ไว้ทุกปีเลยตั้งแต่ร่วมฤดีก่อตั้งนะครับ wait actually ไออยู่อันนี้ไอเข้ามาปีนี้2001 I have this at home โอเคอันนี้น่าจะอยู่ KG หรือไม่ก็ grade 1เดี๋ยวนะจริงด้วยI'm here
น้อยยังเป็นรูปขาวดำอยู่เลยอะฉันแก่เบอร์นั้นแล้วเหรอคนนี้ป่ะคนนี้น่ารักไหมเด็กชายอิงอยู่เป็นปีแรกที่เข้าร่วมเลยดีเลยอยู่kindergarten 2 กับ Miss Suzanne แต่เป็นเด็กแสบมากตอน KG อะแต่ไม่เป็นไรเห็นตอนนี้แหละดีแล้วเพราะว่าโตขึ้นแล้วมันจะมียุคมืดที่แบบจะไม่มีใครได้เห็นฉันในยุคนั้นแน่นอนแต่ตอนนี้ยังน่ารักอยู่เป็นยังไงยุคมืดก็คือตอนเรียนรดแล้วก็แบบสิวขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือเยียบุ๊กพวกนั้นเผาทิ้งให้หมด ฝากคุณไมเคิลด้วยนะ อุ๊ยเป็นเด็กแสบจริงๆรู้เลยเพราะอะไรเพราะว่าแขนหักด้วยนะคะปีนั้นจำได้เลยว่าได้รองเท้าใหม่ที่เป็นแบบมีล้ออยู่ข้างล่างนึกออกไหมจะมีช่วงหนึ่งแล้วก็ก้าวแรกออกจากบ้านลื่นล้มแขนหักเลยนะครับนี่เห็นไหมน่ารักมากเลยสมัยก่อนนะแล้วก็มีคนชอบเยอะด้วยนะมีผู้หญิงชอบเยอะมากสมัยก่อนเยอะมากตอนสมัยเนี้ย สมัยแบบ KG ป .1 อะไรเงี้ยผู้หญิงขึ้นมาสารภาพรักเยอะมากไอ้ก็บอกว่า no like sorry ไอแบบเก็บตัวอะไรเงี้ย ไอไม่ใช่คนอย่างนั้น เราเล่นตัวอันนี้คือทุกคน13 ปีของยังไงคือวนอยู่3ตึกเนี้ย13 ปีของชีวิตนี้อะครึ่งชีวิตอะคืออยู่ใน3ตึกเนี้ยอันนี้คือตึกelementary นะครับก็คือตึกเนี่ยอิงเข้ามาตั้งแต่ปี 2001 เป็นเด็กน้อยที่เห็นในเยียบุ๊กเมื่อกี้นะครับเรียนห้องนี้เลยห้องข้างล่างตรงนี้เลยแล้วก็ถึงป .5 จะอยู่ชั้นบนสุดก็คือเรียงขึ้นไปเรื่อยๆ6 ปีแล้วอยู่ในเนี้ยอีก3 ปีถัดมาอยู่ในตึกนี้ตึก middle school นะครับป .6 ม .1 ม .2 ก็คือวิ่งอยู่ในเนี้ยขึ้นม .3 ถึงม .6 ก็จะอยู่ในตึกนี้นะครับตึก high school ก็จะวิ่งอยู่ชั้นเนี่ย5-6 ชั้นคืออยู่ตรงเนี้ย13 ปีอะอุ้ยเคยเจองูอยู่ในท่อนี้เลยเดินมากระเป๋าลากสมัยก่อนกระเป๋าลากเดินมาตรงนี้แล้วก็งู2 ตัวกำลังสู้กันอยู่ในนี้แล้วก็ตกใจวางกระเป๋าปั้งวิ่งไปหาแม่บ้านอยู่มุมนู้นแม่บ้านวิ่งมาเอาหายไปแล้วเจองูอยู่ตรงนี้เดินกลับมาถึงไม่เจอวันนั้นทั้งวันน่ะเขาเรียกคนจับงูมาไล่ท่อทั้งโรงเรียนเลยไม่เจอจ้าแล้วก็ฉันก็เลยกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะอันนี้คือห้องแรกที่อิงเรียนที่ร่มฤดีคือห้องนี้ห้องมิสซูแซนที่อยู่ในเยียบุ๊กเมื่อกี้แล้วก็ตอนอยู่ KG เราจะมี nap time ก็คือช่วงบ่ายๆกินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะมานอน ครูก็จะปิดไฟแล้วก็ในห้องก็จะปูฟูกแล้วคนก็จะหลับน่ารักเนอะอยากกลับไปเป็นเด็กอะแต่ทุกวันนี้อยู่ออฟฟิศก็มีนอนตอนบ่ายนะ กินข้าวเสร็จก็ อันนี้คือห้องครูใหญ่นะครับเรียกว่า The Office ทุกคนจะเรียกว่า The Office หมดเลยแล้วก็จะเป็นที่ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปเพราะว่าอาจจะแบบการเข้าไปคือแปลว่าเด็กมีปัญหาจะต้องโดนครูเล่นงานหรือว่าโดนไล่ออกจากโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนโตแล้วเดินผ่านก็ยังกลัวอยู่ ยังใจสั่นๆอยู่ โต๊ะเล็กมากเลยน่ารักมากเลยอันนี้คือห้องพักของเด็กเล็กสุด Pre-K เลยใช่ไหมครับก็ KG กับ Pre-K นะครับเขาก็จะมากินข้าวกันดูอาหารน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้คือเก้าอี้จากสมัยอิงเลยนะตอนป .1 อ่ะอิงใช้ตัวนี้เลยอาจจะเคยนั่งอยู่บนตัวนี้ก็ได้ เราก็ยังตัวเล็กเท่าเดิมนั่งได้ไม่เป็นไรโต๊ะของฉันจะอยู่ตรงนี้เป็นโต๊ะเด็กป๊อปปูล่าเท่านั้น เป็นโต๊ะประจำของกลุ่มแล้วก็ตอนพักเที่ยงอ่ะทุกคนจะรู้ว่าโต๊ะไหนจะเป็นของกลุ่มไหนคือไม่ต้องมีการจองโต๊ะใดๆแล้วถ้าเกิดวันไหนลงมาแล้วก็มีใครนั่งอยู่นะเธอคิดว่าเธอเป็นใครเหรอมันนั่งอยู่ตรงเนี้ย เอาเลยละโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าตึกไฮสคูลนะครับอันนี้ก็จะเป็นตึกม .3 ถึงม .6 นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Peace Pole นะครับคือเป็นเหมือนเสาที่
symbolize world peace นะครับทับ ไม่รู้ภาษาไทยอธิบายยังไงแล้วก็คืออิงชอบมากตรงนี้มันจะมีต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะครับเราก็จะมานั่งกันหลังเลิกเรียนนั่งแถวๆนี้แหละเนี่ยตึกไฮสคูลตรงนี้ก็จะเป็นตึกที่ส่วนตัวนะอิงมีความเครียดมากที่สุดแล้วเพราะมันเป็นช่วงที่เราติวสอบเยอะที่สุดแล้วก็ช่วงที่เตรียมเข้ามหาลัยอ่ะคลาสทั้งหมดก็จะอยู่ในตึกนี้นะครับตอนนี้ก็จะมี PTSD ความกลัวใจสั่นเล็กๆนะครับคือเอาตรงๆนะสมัยก่อนอ่ะเป็นคนเรียนหนักมากโดยเฉพาะช่วงที่ติวเข้ามหาลัยอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งเป็นยังไงดีไหมบางครั้งก็ตื่นเช้าเป็นพิเศษเพราะว่าต้องตื่นขึ้นมาติวสอบก่อนเพราะมันจะมีควิสเยอะในแต่ละวันนะครับตื่นติวสอบอ่านหนังสือต่างๆเพื่อทบทวนว่าวันนี้จะเรียนอะไรก่อนที่จะเข้าห้องเรียนอีกนะครับพอเข้าปุ๊บเราจะได้แบบวิ่งได้เลยใช่ไหมกลับบ้านทำการบ้านจนถึงแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแหละบางครั้งแบบนานกว่านั้นอีกแล้วก็นอน5 ชั่วโมงไม่เกิน5-6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นมารีพีทนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เรียนพิเศษเหมือนกันไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเป็นเด็กเรียนมากเลยนะเด็กเรียนแล้วก็เด็กกิจกรรมเพราะว่าการเข้ามหาลัยที่อเมริกามหาลัยท็อปที่เราตั้งเป้าไว้มันยากมากเลยทุกคนแบบเราแข่งกับเด็กจีนเด็กเกาหลีเราแข่งกับเด็กทั่วโลกเพื่อที่จะไปมหาลัยพวกเนี้ยช่วงนั้นเราก็คิดตลอดว่าเด็กที่จีนมันทำอะไรกันอยู่มันเก่งๆทั้งนั้นเลยอยู่แบบอยู่จะพักอยู่จะนอนหรอตอนนี้มันไม่ใช่เวลานอนอยู่ต้องติวสอบก่อนมันก็เครียดมากเลยนะแต่ว่ารู้สึกว่า RIS ก็เป็นมันให้โอกาสตรงนี้ให้กับเราเหมือนกันคือถ้าเราอยากวิ่งที่เนี่ยให้เราวิ่งได้วิ่งไปไกลเท่าไหร่ก็ได้เลย special needs. So they would rather be stimulated by many things. Yeah, so I can see that. Doodle, and then they can take a picture. Oh, nice. เขายังใช้ช็อคเขียนบนโต๊ะเพราะว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนเป็น hands on learning แบบเด็กนั่งอยู่ตรงนี้ก็ครูก็มาเขียนอธิบายให้ฟังหรือว่าเด็กก็เขียนโต้ตอบได้อะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นการเรียนรู้ที่แบบมัน interactive มากขึ้นนะครับแต่ช็อคมันก็จะเลอะมือนิดนึงนี่แหละอิงชอบ science class นะตอนอยู่ที่นี่มันก็ให้ความรู้ที่เป็นพื้นฐานนะที่เอามาใช้พลิกหลังของทุกวันนี้นะทุกคนแบบการเรียนเรื่องโมเลกุลต่างๆการทำงานของโมเลกุลอะไรเงี้ยหลายๆอย่างยังนึกย้อนอยู่เลยแบบวิธีการอ่านงานวิจัยที่เราอ่านทุกวันนี้จริงๆแล้วมันก็เริ่มต้นมาจากคลาสพวกนี้แหละที่สอนวิธีการเขียน lab report วิธีการแบบสรุปงานวิจัยอะไรเงี้ยสกิลพื้นฐานมันมาจากที่นี่หมดเลยทุกคนเด็กไฮสคูลที่นี่จะต้องเลือกนะครับว่าอยากจะเรียนเป็น AP หรือว่า IB AP มันจะเป็นโปรแกรมที่สำหรับไปอเมริกาโดยเฉพาะมันจะได้เครดิตเยอะกว่าแต่ว่ามันจะยื่นได้แค่มหาลัยอเมริกาแต่ IB เนี่ยยื่นได้ทั่วโลกเลยแต่ว่าเครดิตที่ได้มันจะไม่เยอะมากอาจจะได้แค่ 2-3 วิชานะครับมหาลัยที่อเมริกาที่อังกฤษที่ออสเตรเลียต่างประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็จะดูว่าเด็กไฮสคูลจากแต่ละที่เนี่ยเรียน AP กับ IB มากน้อยแค่ไหนถ้ายิ่งเรียนเยอะและได้เกรดดีเนี่ยเขาก็จะประทับใจไงเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเด็กหลายๆคนรวมถึงอิงด้วยตอนอยู่ร่วมในดีเนี่ยก็คือเรียน AP ให้ได้หลายตัวมากที่สุดที่เราไหวตอนนั้นอิงเรียนไป5 ตัวแล้วก็ได้คะแนนเกือบเต็มหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าตอนอิงเข้าปี 1จริงๆอิงสกิปคลาสไปได้เยอะเลยเพราะว่าเราเรียนมาแล้วในช่วงมัธยมนะครับอันนี้คือ Senior Lounge นะครับคือเด็กม.6 ที่เนี่ยจะได้อภิสิทธิ์หลายอย่างเหนือคนอื่นนะครับก็คืออย่างแรกเลยจะมี Lounge อันนี้ให้เข้ามานั่งได้นั่งชิลได้แล้วก็จะมีไมโครเวฟอะไรเงี้ยคือเอาอาหารมานั่งกินได้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น Counseling Office นะครับจะเป็นออฟฟิศที่เราเข้าไปเจอ Counselor ก็คือคนที่แนะแนวว่าเราควรจะไปมหาลัยอะไรถ้าอยากไปมหาลัยที่ไหนจะต้องทำยังไงบ้างคือวางแผนให้เราตลอด4 ปีที่เราอยู่ไฮสคูลนะครับทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นในห้องนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงดีกว่าว่าเด็กปีที่แล้วของร่มดีเข้ามหาลัยอะไรได้บ้างทั่วโลกนะครับได้ข่าวว่ามีแบบ Ivy League ท็อปเยอะเลยใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้คือมหาลัยที่อิงไปนะครับ University of Southern California ถ้าเกิดคนที่เข้าได้ช่วยทักมาหน่อยเป็นรุ่นน้อง2 โรงเรียนเลยมีอะไรมีเยลด้วยนะทุกคนเข้าเยลได้ UCLA Stanford ด้วยCarnegie Mellon ก็ดีนะ Dartmouth Emory
เฮ้ยเก่งนะก็เฉยๆอ่ะ BI เก่งกว่า BI มี Harvard ด้วยนะ แต่มันกดดันเพราะว่าถ้าเกิด B อยู่เก่งมากมหาลัยพวกนี้เขาจะรู้ด้วยนะว่าคนอื่นๆในชั้นอยู่ได้เกรดดีไหมถ้าเกิดทุกคนดีหมดเลยอ่ะ your เกรดของยูมันก็จะไม่ได้ดูดีมากอ่ะนึกออกไหมคือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปีไหนคนเก่งมากมันก็จะแปลว่ายิ่งแข่งขันสูงนะครับปียิ่งแข่งขันสูงมากแต่ปีนี้ก็เก่งก็ใช้ได้ Choir ชมรมร้องเพลงที่นี่ยังชื่อว่า Vivace อยู่นะครับอิงเป็นคนตั้งชื่อนี้เองในปีอิง นี่คือแบบ legacy ของอิงอย่างหนึ่งเลยนะทุกคน มันมีตอนประมาณม.4 หรือม.5 นี่แหละเราจะแบบ rebrand ชมรมนะครับแล้วก็ครูเขาก็ถามว่าให้เด็กเนี่ยเสนอชื่อมาหน่อยเนี่ยก็เสนอชื่อ Vivace ไป Vivace แปลว่าความรวดเร็วมันเป็นภาษาอิตาเลียนมันเป็นคำที่เราเรียนใน Music Theory นี่แหละแล้วก็มันเข้ากับ branding ของ choir นะตอนนั้นเพราะเราก็ชอบร้องเพลงแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเสนอไปแล้วทุกคนก็โหวตแล้วก็ชอบชื่อนี้เหมือนกันครับก็เลยกลายเป็นชื่อชมรม choir ของโรงเรียนที่นี่หลังเลิกเรียนเนี่ยอิงจะร้องเพลงเยอะมากโดยเฉพาะตอนม.6 นะครับซึ่งห้องร้องเพลงเราจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยหลังเลิกเรียนทุกวันอ่ะจะตื่นเต้นมากๆที่จะได้มาร้องเพลงกับเพื่อนๆอ่ะแล้วตรงนี้ข้างหลังอิงก็จะเป็น performing arts center ก็คือจะเป็น stage เวทีใหญ่เลยหลังเลิกเรียนเราก็จะมาซ้อมอยู่แถวนี้แล้วก็จะชอบมายืนตรงนี้ซ้อม choir กันตรงนี้นะครับยืนเป็นวงกลมแล้วก็ทุกคนก็จะร้องขึ้นไปตรงนี้เพราะว่าเสียงมันก้องแล้วมันเพราะมากเลยแล้วมันฟินมากแบบพอเราร้องประสานเสียงกันแบบ8 ลาย 10 ลายอะไรเงี้ยทุกคนมีพาร์ทของตัวเองอะเราร้องพร้อมกันมันแบบมันถูกต้องมันขนลุกมากเลยแล้วคิดถึงโมเมนต์นั้นมากๆเลยอะตอนซีเนียร์เยียร์เขาจะให้เราเรคคอร์ดเพลง1 เพลงแล้วก็แบบร้องจริงจังเลยคอมโพสเองอะไรเองแล้วก็เข้าไปอัดแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่อิงใช้ออดิชั่นไปที่ Eastman School of Music ที่นิวยอร์กด้วยโมเมนต์ที่ enjoy ดนตรีมากที่สุดในชีวิตอะคือในตึกนี้จริงๆเป็นเหตุผลที่ไปเรียนต่อดนตรีที่นิวยอร์กเลยแต่ว่าพอไปถึงแล้วมันกลายเป็นอีกโลกหนึ่งที่มันแข่งขันมากๆแล้วมันก็ไม่มีความสนุกเหมือนกับสมัยวัยเรียนที่นี่เลยอะเราก็เลยตัดสินใจย้ายไป LA นะครับนี่คือ Performing Arts Center นะครับหรือว่า PAC เป็นที่อิงใช้ชีวิตอยู่แบบเยอะมากๆเลยในช่วงที่อยู่ร่วมด้วยดีนะครับเพราะว่าอิงจะแสดงแทบจะทุกโชว์เลยนะครับมีแบบร้องเพลงมีหลายอย่างเลยมีเล่นละครเวทีด้วยนะครับกดดันเลยกดดันลืมครั้งแรกที่มีคนชวนเข้ามาร้องเพลงอ่ะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าร้องเพลงได้นะตอนประมาณป.6 อ่ะเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเพราะเราเป็น backstageเราแบบทำ backstage ที่นั่นใช่ปะแล้วก็มีอยู่ครั้งนึงอ่ะทุกคนเลิกหมดละกลับบ้านกันหมดละแล้วก็นี่ก็ออกมาตรงเนี้ยแล้วก็ยืนร้องโง่ๆร้อง Cats musical แล้วก็เผอิญว่ามีครูหัวหน้าชมรมดนตรีอ่ะเขาอยู่ข้างบนเขายังไม่กลับแล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ขึ้นมาหานี่แล้วก็ชวนมาร้องเพลงแล้วตอนนั้นยังไม่รู้ว่าร้องเพลงได้ไงหลังจากนั้นก็คือเขาก็เป็นคนที่แบบช่วยสอนช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็อินร้องเพลงมาตลอดเลยก็เพราะครูคนนี้แต่ว่าเนี่ยแหละคิดว่าโรงเรียนอินเตอร์อ่ะเขาจากประสบการณ์นะเขาให้ความสำคัญกับศิลปะมากๆถ้าเด็กอยากจะไปถึงไหนเขาก็พร้อมซัพพอร์ตให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้มันเป็นที่ที่แบบอิงรู้สึกว่ามันทำให้อิงมีความมั่นใจในทุกวันนี้นะจริงๆแบบการมาพูดหน้ากล้องการแบบเป็นวิทยากรที่นู่นที่นี่นั่นอะไรเงี้ยการที่เราเป็นคนที่มีความมั่นใจในการพูดต่อหน้าคนอื่นอะอิงว่ามันมาจากเวทีดีทุกคน คือตอนเด็กๆอิงเป็นคนที่เขินแบบขี้อายมากเลยนะเป็น introvert ไม่คุยกับใครอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่ขึ้นไฮสคูลได้มาแสดงบนเวทีนี้ได้มามีเพื่อนคนอื่นที่ชอบการ performing arts มากๆเหมือนกันมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ comfortable กับการแสดงมากๆเลย
คือด้วยความที่เป็นโรงเรียนอินเตอร์เราก็จะฉลองหลายๆเทศกาลมากๆเลยนะครับก็จะมีแบบตรุษจีนสงกรานต์คริสต์มาสฮาโลวีน International Week ก็จะมีมากมายเลยเพราะฉะนั้นการแสดงมันจะมีตลอดเวลาเลยทุกคนตอนที่อยู่นะแสดงเกือบทุกเดือนเลยเอาจริงๆแล้วก็มีครูที่ซัพพอร์ตเยอะมากเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆก็คิดกันเองแล้วก็ถ้าอยากจะแสดงอะไรก็บอกครูแล้วเขาก็จะจัดเวลาให้แล้วก็จัดโชว์ให้เหมือนกันนะครับก็ enjoy สนุกมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อผิดพลาดนะ มีอยู่โชว์หนึ่งจำได้ขึ้นใจจำได้ถึงทุกวันนี้บางครั้งแบบจะหลับแล้วก็ ยังลุกขึ้นมาแล้วก็แบบโอ้ PTSD อยู่เลยก็คือมันจะมีวิชาหนึ่งนะครับที่เป็นแบบเขาเรียกว่า vocal technique ก็จะมีเด็กเรียนหลายคนคือเป็นวิชาที่ซ้อมเสียงทั้งปีเลยแล้ววิชาเนี้ยเขาก็จะมีสอบตอนท้ายภาคซึ่งก็คือต้องมาโชว์ให้ทั้งโรงเรียนเห็นว่าทั้งปีเนี้ยเขาซ้อมอะไรมาใช่ไหมแล้วปีนั้นน่ะพอดีว่าอิงไม่ได้เรียนคลาสนะแต่มีคนอื่นที่เรียนคลาสที่เรียนอ่ะเป็นผู้หญิงหมดเลยแล้วเขาก็เลยต้องการผู้ชายคนหนึ่งมาเป็นดูเอตด้วยเพราะเขาต้องการเสียงให้มันบาลานซ์กันมากขึ้นเขาก็เลยเอาผู้ชายคนไหนดีวะที่แบบร้องโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาขออิงมาช่วยร้องอิงก็โอเคได้เดี๋ยวไอไปร้องให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงนั้นก็ไม่ค่อยรู้จักแต่ความมั่นใจมาเต็มร้อยมากเลยแล้วเราก็คิดว่าเราซ้อมมาแล้วนะแต่ว่าพอมาขึ้นเวทีจริงอ่ะลืมเนื้อร้องแล้วแบบสงสารเขามากเพราะว่าเขาซ้อมมาทั้งปีเพื่อโชว์เนี้ยแล้วมันมาพลาดที่เราอ่ะ เราร้องแบบคือพาร์ทที่เราต้องเข้าเราแค่แบบหายไปเลยอ่ะคนในหอเนี่ยต้องมาที่อิงแล้วอิงก็แบบเราก็เลยแกล้งแบบไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาข้างบนด้วยกันไม่มีปัญหาแล้วก็ทำอย่างเงี้ยจนแบบจำเนื้ออะไรแล้วก็ร้องต่อแบบโอ้โหแต่ว่าคนข้างบนอ่ะและคนบนเวทีรู้ว่าเนี่ยลืมแต่ว่าแอปไม่เวิร์คค่ะแต่ว่าเขินมากเลยอ่ะทุกวันนี้ยังคิดถึงโมเมนต์นั้นอยู่เลยอ่ะบางครั้งมันทำให้นอนไม่หลับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็โอเคเตรียมมาดีนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆบนเวทีนี้โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กันที่สระว่ายน้ำแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสระไซส์มาตรฐานโอลิมปิกพูลเลยนะครับคือว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กเลยถามว่าชอบหรอการว่ายน้ำเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ชอบขนาดนั้นทุกคน แต่ว่าโดนบังคับหม่าม้าผลักลงสระตั้งแต่เด็กเลยเรียนมาตั้งแต่ป .1 จนถึงเกือบ graduate เลยมีแค่ปีท้ายๆทิ้งไม่ไหวแล้วฉันอยากจะไปร้องเพลงแล้วก็เลยทิ้งว่ายน้ำไปนะครับแต่ว่ามองย้อนกลับไปนะก็รู้สึกดีนะเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กที่ไม่สบายบ่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่จนกระทั่งแบบหม่าม้าจับว่ายน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราก็มีความภูมิคุ้มกันมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ร่วมได้ดีจริงๆเขาก็ให้ความสำคัญกับกีฬาว่ายน้ำไม่แพ้กีฬาอื่นเลยนะครับมีโค้ชดีๆมาตลอดนะครับเคยได้รางวัลจากการว่ายน้ำแข่งว่ายน้ำเลยได้ฉันได้เหรียญทองเยอะเลยอยู่ที่บ้านท่าที่โปรดคือท่ากบเพราะว่าง่ายสุด ท่าผีเสื้อคือเหนื่อยไม่ไหวแต่มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลยอ่ะคือวันนั้นน่ะเหนื่อยมากว่าย IM คือแบบเปลี่ยนท่าหลายท่าอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงท้ายๆอ่ะมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบอยู่กลางสระแล้วอ่ะเราเพิ่งรู้ทุกคนเพิ่งรู้ว่าชีวิตบนมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันสามารถเป็นตะคริวตรงนี้ได้ทุกคนอีเส้นตรงเนี้ยอยู่ดีๆตะคริวมันกินอ่ะแล้วแบบเอียงคอไม่ได้เลยแล้วตะคริวมาพร้อมที่แขนแล้วก็ที่ขาแล้วก็ฝ่าเท้าพร้อมๆกันน่ะแล้วอยู่กลางสระตอนนั้นคือแบบนึกว่าโอ้ฉันตายแล้วนี่แหละคือวันที่ฉันไม่รอดแล้วแล้วก็ใช้มือนึงกวักไปจนถึงสุดแล้วก็ลุกไม่ขึ้นต้องให้คนอ่ะช่วยดึงขึ้นมา2คนช่วยดึงขึ้นมาแล้วก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็มีโค้ชมานวดให้2คนแบบยืดเส้นแล้วแบบตรงนี้คือเจ็บมากวันรุ่งขึ้นคืออยากจะใส่เฟือกมาเรียนมากเลยเพราะว่าโอ้โหมันแบบมันปี๊ดขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอ่ะทรมานมากนี่เป็นเหตุผลที่แบบไม่ได้อยากว่ายน้ำในปีสุดท้ายเพราะรู้สึกว่ามันโหดร้ายกับร่างกายมากๆเลยเพราะว่าที่เนี่ยเขาซ้อมหนักมากทุกคนเวลาแข่งอ่ะมันแข่งกับโรงเรียนอินเตอร์อื่นๆ CSAC อะเนาะมันต้องแข่งกับประเทศนู่นนี่นั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ไปแข่ง CSAC เนี่ยมันจะต้องซ้อมหนักมากถึงขั้นที่ว่าตื่นเช้ามาตี 5นะต้องมาซ้อมก่อนเข้าเรียนอ่ะมาซ้อมตอนเช้าซึ่งบางครั้งหน้าหนาวธันวาน้ำเย็นมากแต่ก็ต้องว่ายซ้อมตอนเช้าเสร็จเรียนทั้งวันจบมาก็ต้องซ้อมตอนเย็นอีกนะครับมันใช้ร่างกายโหดแล้วมันต้องทุ่มเวลากับตรงนี้เยอะมากถ้าเราอยากจะจริงจังกับมันซึ่งปีสุดท้ายอิงเริ่มชอบดนตรีมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีเวลาให้ตรงนี้มากเท่าไหร่เราก็เป็นคนที่แบบถ้าเราทุ่มไม่ได้ 100% เราก็ไม่อยากที่จะทุ่มเลยเราก็เลยเปลี่ยนสายไปสาย performing art เลยนะครับโอ้ยตั้งแต่เช้าเดินเข้ามาเนี่ยรู้สึก
นอสตาลจิกมากๆคิดถึงเหมือนกันนะวัยเรียนอ่ะคือถึงแม้ว่ามันจะมีโมเมนต์ที่เราเครียดมากๆเลยเราเรียนหนักมากเรากิจกรรมหนักมากแต่ว่าก็รู้สึกว่าที่นี่มันเป็นที่ที่ปูทางชีวิตของอิงมากๆเลยมันเปิดโอกาสมากมายให้ทุกวันนี้อิงทำหลายๆสิ่งที่ทำอยู่ได้เก่งและได้เป็นอ่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเยอะอะแต่อิงว่าหลายๆอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับหลายอย่างที่ดีๆอ่ะที่รู้สึกว่าเขาก็ให้ความสำคัญอยู่ก็คือการที่ให้เด็กได้มีฟรีดอมในการทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนาะการที่มีโปรแกรมมากมายที่จะให้เด็กได้ explore ได้ไปให้สุดในทางที่ตัวเองอยากไปอ่ะคือเข้าใจว่าบางที่สมมติเด็กอาจจะแบบฉันชอบร้องเพลงมากๆเลยแต่ว่าโรงเรียนอาจจะไม่ได้มีทรัพยากรให้เขาเนี่ยไปถึงโรงเรียนร้องเพลงระดับโลกได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เป็น missed opportunity ในหลายๆครั้งนะซึ่งอิงว่านี่แหละคือสิ่งที่พ่อแม่หลายๆคนยอมจ่ายให้เพราะว่าให้ลูกได้ explore สิ่งที่ชอบและไปให้สุดได้จริงๆอ่ะเกิดเป็นเพื่อนคนไหนอยากจะฟังวีรกรรมของอิงนะครับในวัยเด็กเพิ่มเติมเนี่ยจริงๆอิงมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชวนมาแล้วเหมือนกันถ้าเกิดใครอยากฟังเพิ่มนะเดี๋ยวอิงจะทำคลิปกับเขาดีไหมมานั่งเล่าเรื่องราวสมัยวัยเรียนต่างๆนานาให้ฟังได้นะครับถ้าเกิดอยากฟังก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากเช่นเคยนะครับที่อิงได้เป็นส่วนหนึ่งช่วยกับเพื่อนทุกคนนะครับถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับ